วันนี้เบลพามากินสุกี้ร่าเหมยหม่าล่าใส่พานวันนี้ก็เลยมาจัดที่นี่เลยจ้าที่นี่ก็มีของกินมากมายเลยนะเธอราคาเริ่มต้นอยู่ที่5 บาทราคาของเขาก็ขึ้นอยู่ที่4 ไม้นะครับผมว่าสีเขียวกี่บาทสีเหลืองกี่บาทสีส้มกี่บาทอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อยู่ที่สีถาดด้วยถ้าถาดสีดำราคาเท่าไหร่ถาดสีขาวราคาเท่าไหร่ถาดสีดำส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อนะครับร้านนี้แล้วบอกเลยว่าเนื้อที่นี่คือดีมากเลยเธอแล้วที่นี่ยังมีน้ำซุปให้เลือกทั้ง7 แบบนะครับวันนี้เราเลือกซุปกระดูกหมูเมื่อเอาเบคอนมาจุ่มในซุปกระดูกหมูเธอมันดีมากเลยนะจิ้มกับน้ำจิ้มเธอเนี่ยดูสิอันนี้เส้นอะไรฉันจำไม่ได้แต่บอกเลยว่าพอเอาเส้นมาใส่เอาหมูมาใส่เอาไส้มาใส่เอาตับมาใส่เอาเบคอนมาใส่นะจ๊ะก็กินกับน้ำจิ้มคือดีมากจริงๆเธอบอกเลยว่าโอ้อร่อยที่นี่สุกี้ร่าเหมยหม่าล่าใส่พานหัวหมาก24